สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมฟังธรรมเรื่องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นหมายถึงต้องรู้อย่างไรซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระตถาคตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคำนี้เรามักได้ยินบ่อยๆแต่ถ้าไม่เข้าใจให้ลึกเราอาจจะเพียงท่องจำไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงผู้รู้หมายถึงอะไรคำว่าผู้รู้ในทางธรรมไม่ได้หมายถึงคนที่รู้เรื่องมากหรือจำพระสูตรได้มากแต่หมายถึงผู้มีสติรู้เท่าทันกายและใจของตนเองรู้ว่าขณะนี้กายเรากำลังทำอะไรใจกำลังคิดอะไรรู้แต่ไม่หลงตามไปเช่นเวลามีอารมณ์โกรธเกิดขึ้นผู้รู้จะเห็นว่านี่คือโกรธไม่ใช่โกรธแล้วเผลอไปเป็นคนโกรธรู้ว่าโกรธแต่ไม่กลายเป็นความโกรธนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของผู้รู้การรู้เช่นนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาแบบวิเคราะห์ซับซ้อนแต่ใช้สติคือความระลึกได้ความรู้ตัวเป็นการรู้ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังผู้ตื่นหมายถึงอะไรผู้ตื่นคือผู้ที่ไม่หลับไหลอยู่ในความหลงหลงในความคิดหลงในอารมณ์หลงในสิ่งที่เห็นได้ยินสัมผัสในแต่ละวันเรามักหลงเพลินกับสิ่งภายนอกหลงไปกับข่าวสารโทรศัพท์ความคิดความกังวลหรือความอยากต่างๆใจเราจึงมักหลับอยู่แม้ร่างกายจะลืมตาอยู่ก็ตามผู้ตื่นจึงหมายถึงผู้ที่ตื่นจากความหลงเห็นความจริงของกายและใจรู้ว่ากายนี้ไม่เที่ยงรู้ว่าความคิดอารมณ์ความสุขความทุกข์ก็เกิดแล้วดับการรู้เช่นนี้ทำให้ใจตื่นขึ้นไม่ถูกหลอกด้วยมายาของโลกแล้วจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้อย่างไรทางเดียวคือการเจริญสติเริ่มจากสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันเช่นเดินก็รู้ว่าเดินยืนก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่งหายใจก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกมีความคิดเกิดขึ้นก็รู้ว่าคิดมีอารมณ์เกิดขึ้นก็รู้ว่าอารมณ์รู้เฉยๆโดยไม่ต้องไปดัดแปลงหรือผลักไสไล่ส่งรู้แบบผู้ดูไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็นเมื่อรู้บ่อยๆใจจะเริ่มตั้งมั่นความเผลอจะน้อยลงความรู้สึกตัวจะมากขึ้นนี่คือการฝึกตนให้เป็นผู้รู้และเมื่อรู้จนเห็นความจริงของกายใจใจจะตื่นจากความหลงและเบิกบานด้วยความสงบเย็นในธรรมตัวอย่างง่ายๆลองสังเกตดูว่าเวลามีคนพูดจาไม่ถูกใจถ้าเราขาดสติใจจะร้อนขึ้นทันทีแต่ถ้ามีผู้รู้อยู่ในใจเราจะรู้ว่าความโกรธกำลังเกิดเมื่อรู้ทันความโกรธจะค่อยๆดับใจกลับมาสงบเหมือนคนนั่งดูไฟไหม้โดยไม่เข้าไปเติมเชื้อนี่คือผู้รู้ผู้ตื่นที่ปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันสรุปใจความผู้รู้คือผู้มีสติรู้กายรู้ใจผู้ตื่นคือผู้ตื่นจากความหลงในอารมณ์และความคิดผู้เบิกบานคือผู้ที่ใจผ่องใสเพราะไม่ยึดไม่ติดในสิ่งใดทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยอยู่ในขณะนี้ขณะที่เรารู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจรู้กายรู้ใจด้วยสติที่ตื่นรู้ขอให้ทุกท่านลองเริ่มต้นฝึกวันละเล็กวันละน้อยไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องหาสถานที่สงบเพียงเริ่มรู้สึกตัวบ่อยๆเราก็จะค่อยๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานได้จริงในชีวิตประจำวันของเราเองสาธุครับ